กินแค่นมกับเลือดวัวตลอด6 เดือนเท่านั้นค่ะคนเป็นร้อยเลยนะคะบรรยากาศนี่คือแบบสุดมากนะpretty bushy นี่ขนาดไม่ใช่คนที่ต้องไม่ออกกำลัง6 เดือนยังเหนื่อยเลยแต่ปัญหาใหญ่แล้วค่ะคือทางตรงนี้ห้ามผ่านหลัง6 โมงก็แปลว่าเราจะต้องแคมป์แถวๆนี้สักแห่งหนึ่ง Where we gonna camp นี่อาจจะเป็นที่นอนของเราคืนนี้นะคะนอนนี่เหรอ Which patch of land are we gonna sleep on next to the generator เดี๋ยวเราไปหาดูที่นอนก่อนค่ะถ้าไม่แคมป์ก็คือนอนเนี่ยค่ะรอบที่แล้วไม่คิดว่าเปียกก็แบบนี้แหละ7 ปีที่แล้วไม่คิดว่า7 ปีผ่านมาจะเหมือนเดิมคืนนี้เรามานอนกันอยู่ในโรงเลี้ยงแพะที่ประเทศเอธิโอเปียค่ะวันนี้เป็นวันที่เหนื่อยมากแบบแต่ก็สนุกมากๆเลยเพราะว่าวันนี้เราได้ไปร่วมงานประกวดชายอ้วนรูปงามแห่งเผ่าโบดี้ค่ะที่คนที่หล่อที่สุดต้องเป็นคนที่อ้วนที่สุดรูปทรงความอ้วนสวยที่สุดแล้วก็ต้องเต้นเก่งด้วยค่ะโดยทุกๆปีเนี่ยชายชาวเผ่าโบดี้เกือบ100 คนนะเขาก็จะเก็บตัวกันประมาณ 5-6 เดือนค่ะโดยเขาจะขุนตัวเองให้อ้วนด้วยการดื่มเฉพาะเลือดวัวแล้วก็นมวัวเท่านั้นช่วงการเก็บตัวเนี่ยเขาจะไม่ออกจากบ้านไม่ออกกำลังกายไม่มีเพศสัมพันธ์ไม่ทำงานเพื่อวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะแล้วพอมาถึงในงานก็แต่งองค์ทรงเครื่องกันแบบสวยงามแล้วก็เต้นคือเป็นภาพที่ไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นที่ไหนมาก่อนแล้วผู้หญิงที่มาร่วมงานนะสวยทุกคนคือแต่งตัวแบบเป็นแฟชั่นที่จัดมากเพราะว่างานนี้นะคะถือว่ามาเล็งสามีด้วยนะก็ถือว่าเป็นงานประจำปีที่ยิ่งใหญ่มากของเผ่าโบดี้อยากให้ทุกคนได้ดูคลิปมากๆเลยนะคะสังเกตว่าวันนี้ได้กลิ่นไหมคะปินไม่ได้อาบน้ำมันไม่มีที่อาบอะแต่ว่าล้างหน้าออกมาแล้วสวยเรียบร้อยพร้อมทาครีมบำรุงผิวนะคะเพราะว่าสำหรับชาวโบดี้เนี่ยความงามของเขาคือรูปร่างอ้วนใช่ไหมแต่สำหรับส่วนตัวของมินนะคือการบำรุงผิวมีผิวที่ดีสกินแคร์ตัวเนี้ยที่มินใช้อยู่ชอบมากเจ้าตัวนี้นะคะชื่อว่าเนเลตาอันดับแรกที่มันเตะตามเนี่ยนะเพราะว่าเป็นออร์แกนิกค่ะปราศจากสารเคมี 100% มีการรับรองแบบครบถ้วนมากๆแล้วก็คนท้องคนให้นมบุตรอย่างเงี้ยใช้ได้ค่ะพอเราไปรีเสิร์ชมานะแล้วคนพบว่าแบรนด์เนี่ยเขาเน้นให้ผิวแข็งแรงอย่างยั่งยืนนะคือเขาอธิบายว่าผิวของเราเนี่ยนะคะมันก็จะมีระบบนิเวศของจุลินทรีย์อยู่บนหน้าเนาะตราบใดที่เจ้าระบบนิเวศของจุลินทรีย์เนี่ยมันสมดุลมันก็จะทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันผิวโดยธรรมชาติทำให้ผิวเราอ่ะไม่แพ้ง่ายแล้วพอไม่แพ้มันก็จะไม่เป็นสิวไม่แห้งผิวไม่มีริ้วรอยโดยสิ่งที่เจ้าเนเลต้าเนี่ยเขาเติมลงไปในผิวแล้วกันเขาก็จะเรียกว่าเป็นไบโอยกกำลัง3ช่วยทำให้ผิวเราอ่ะมันสมดุลนะคะนี่ใช้มา2 เซตแล้วนะแล้วก็เอาลงทาง IG หลายรอบแล้วเพราะจริงๆชอบมากจริงๆนะคะมิ้นนะก็ล้างหน้าด้วยเจ้าตัวนี้ไปแล้วนี่เป็นเซรั่มนะซึ่งความพิเศษของเซรั่มคือกลิ่นหอมมากมันกลิ่นสะอาดแล้วก็กลิ่นสดชื่นอยากให้ทุกคนได้ไปลองมากเลยคือกลิ่นดีมากๆนะคะและในเนื้อเซรั่มเป็นอย่างนี้นะคะคือชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยเพราะว่าสบายผิวมากแล้วกลิ่นก็คือช่วยให้หลับสบายยิ่งทาก่อนนอนก็คือหลับไปได้เลยยิ่งใช้ผิวยิ่งนุ่มอ่ะยิ่งเนียนนะคะอันนี้นะคะเป็นเฟเชียลครีมนะคะเนื้อครีมคือแบบเบามากนะคะดูแล้วก็ซึมดีมากอยากแนะนำให้คนได้ไปลองใช้อ่ะเพราะเราอะตัวเองเราใช้เราไม่รู้สึกระแวงเลยว่ามันจะมีสารเคมีอะไรแปลกๆอยู่ในครีมนี้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวไปนอนแล้วค่ะเหนื่อยไม่รู้ว่าจะต้องเจออะไรที่เอธิโอเปียอีก How is it? A bit hot, a bit stuffy.
เราจะขับรถกันไปนะคะประมาณ2 ชั่วโมงนะคะถึงจะถึงลานประกวดของเผ่าโบดี้นะคะเรามีสมาชิกใหม่เข้ามานะคะ So what's your name? Tuko นะคะเป็นเชฟของเรา นี่เราจะไปแคมปิ้งกันนะคะเพราะหลังจากนี้เราจะ so after this we camp every day right? Yeah. Okay. Where are we going now and what's gonna happen today? We are going to see the annual fat contest of the Bodi tribe. So how do you measure the fattest person? So the measurement goes with his performance, like dancing performance as well, the way he walks. Also, they also measure the circumference of the belly, limbs, upper and lower. So it's not like a weight. I mean, weight takes a part, but it's not always all about the weight. Oh, so you have to be like a beautiful fat man. Yeah, and with good performance of your walking. Wow. โปรดแล้วนะคะนี่นะหมู่บ้านตรงแถวนี้นะคะคือพื้นที่ของเผ่าอารีนะครับซึ่งจะเป็น agriculturalist นะคะก็คือมีอาชีพเป็นเกษตรกรรมนะคะเขาก็จะตกลงหลักปักฐานไม่ได้เป็นแบบเร่ร่อนเขาบอกว่าตรงเข้าไปนะคะก็จะมีโรงงานน้ำตาลทำจากอ้อยนะชูการ์เคนนะคะอยู่ตรงริมแม่น้ำโอโมเลยนะคะแล้วก็กำลังสร้างถนนรถเต็มเลยโอ้ He's not slowing down ถอยก่อนถนนแบ่งใช้ไม่เห็นทาง How this truck gonna go upตอนนี้เรามาถึงเมืองฮาน่านะคะซึ่งเป็นเมืองของชาวโบดี้แล้วต้องมาขอ permission ต่างๆก่อนนะคะในพื้นที่เดียวกันแล้วในเขตเดียวกันเนี่ยก็จะถูกแบ่งเป็นพื้นที่ของแต่ละเผ่านะคะก็จะเห็นว่าเราข้ามมาหลายเผ่าตอนแรกที่จิงก้าเราก็ไปที่บานนาต่อมาเราผ่านเข้ามาที่เผ่าอารีแล้วตอนนี้ก็เป็นเผ่าโบดี้ค่ะSo we'll wait here for 10-15 minutes and to know where exactly is happening and then to take permission from the elders so that we can photograph. So some people may not like photography and before we take permission. Okay, so we need perfect. Yes. เดินทางยาวนานมากประมาณตั้งแต่8:30จนถึงเที่ยงแล้วค่ะตอนนี้ระหว่างที่เรารอเพอร์มิทจากเอลเดอร์อยู่นะคะ เราก็จะเดินผ่านคอมมูนิตี้ตรงนี้คือเราจะเห็นเลยว่าวันนี้สาวๆแต่งตัวกันสวยมากก็คือใส่ชุดสีน้ำเงินมานะคะแล้วก็จะมีคาดข้อมือ2ข้างนะคะแล้วเพื่อความสวยงามโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็จะเป็นสาวโสดเนาะให้ดูแบบ attract หนุ่มๆอะไรแล้วนอกจากนั้นนะคะที่เห็นก็คือเขาจะมีรอยแผลเป็นตามแขนนะเขาเอาเลเซอร์กรีดพอกรีดเสร็จปุ๊บนะคะเขาก็จะเอาขี้เถ้าพอกลงไปเพื่อให้แผลมันนูนขึ้นมาค่ะของผู้หญิงนี่คือความสวยงามเมื่อกี้เห็นเป็นรูปหัวใจนะคะแต่ว่าของผู้ชายเนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์ว่าแบบเขาเคยอาจจะฆ่าคนมาก่อนเนาะเพราะว่าที่นี่ก็จะเป็นชุมชนเลี้ยงสัตว์นะเขาก็จะมีการแบบใช้ปืนยิงกันบ้างแล้วก็ถ้าฆ่าไปเขาก็จะสลักไว้ตรงอกหรือตรงแขนเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเขาเป็นชายนักสู้อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ What do you think, Jeff? It's pretty cool. I like their outfits. Yeah? The color looks good. It looks strong, tall and lean. Yeah, Yeah? exactly. They like just have the muscle that they need for Yeah, like very practical muscle. exactly. คนนั่งรอเพอร์มิท So this is chat Yeah. chat and then when you chew it นี่นะเป็นสิ่งที่เขากินกันที่เอธิโอเปียเยอะมากนะเพราะมันเคี้ยวเข้าไปแล้วมันจะเหมือนให้พลังงาน If you are busy the ceremony,
chewing chat and visit the ceremony. You are nice looking for the ceremony. Nice.กินกระป้อนจังอะไอ้เนี่ยแหละรสชาติเหมือนกินหญ้าเลยค่ะทุกคน You wanna try that? Delicious. บอกกินแล้วมันจะคึกเหมือนใบโคคา To chew a handful of chat to fly high. การซื้อขายชัดตอนนี้นะคะ People want to fly เขามากันแล้วนะคะทุกคนโอ้โหบุมบอลเริ่มคือผู้เข้าประกวดของแฟตแมนคอมเพติชันแห่งพาวบอดี้ที่ยิ่งอ้วนยิ่งรอค่ะทุกคนมารอกันเต็มเลยนะคะ นี่คือเป็นงานใหญ่นะคะ แล้วคนนี้ก็คอยฟาดนะคะแล้วก็บอกว่าไม่ต้องถ่ายแล้วขวางเราเดินกันเร็วมากนะคะเราต้องวิ่งก่อนนะคะพี่ชายอ่ะโอ้ยพี่ต่อเย้เขาต้องการเสียงเชียร์เขาแบบหล่นหลายรอบแล้วอ่ะเยอะเห็นจัดว้าวเขากำลังเหมือนมาแช่น้ำค่ะแช่น้ำลดความร้อนนะคะแล้วก็พอกโคลนค่ะผู้หญิงที่อยู่ข้างหน้านะคะเขาจะเป็นแม่แล้วก็นี่คือลูกชายของเขาที่เขาส่งเข้าประกวดนะคะโดยการประกวดแฟตแมนเนี่ยนะคะถือว่าเป็นความภูมิใจของที่บ้านนะเพราะการที่ลูกชายสามารถจะชนะการประกวดได้แปลว่าครอบครัวเนี่ยต้องมีเงินแล้วมีแบบความสามารถในการขุนลูกชายให้โตขึ้นมาให้อ้วนได้นะแล้วก็สิ่งที่ได้ของผู้ชายนะคะที่ชนะการประกวดก็แปลว่าเขามีดิสซิ pline สูงมากคือเขาสามารถกินแค่นมกับเลือดวัวอย่างเดียวตลอด6เดือนนี่ก็คือความเจ๋งของการประกวดครั้งนี้ค่ะคือเขาชนะไม่ได้รางวัลอะไรนะได้ความภูมิใจของครอบครัวของทุกคนHe's already tired นะสังเกตเห็นว่าเขาดูเหนื่อยมากเลยนะคะ6 เดือนนะที่ไม่ได้ออกกำลังกายแล้วก็วันนี้จะต้องมาเต้นมาเพอร์ฟอร์มหลายอย่างนะคะแล้วพักก่อนเลยนะ So how did they travel here? So they will have to walk. Okay, they start coming down here before 6 months. So I mean feeding and drinking milk and blood for 6 months, and then maybe 1 month or something they start to move to the near villages where they can come to here easily. So today they stay over close, walked like 4 or 5 hours slowly. So they walk with the cow and everything because they still need milk and blood and all. Yeah, exactly. My goodness. They almost barely can get up. Yeah, but they have to walk slowly. So how many competitors we're gonna see today? Hundreds are expected today. Yeah, hundreds and hundreds. Impressive. เขาบอกว่าเวลาเริ่มงานอ่ะมันจะไม่ได้แบบฟิกซ์เพราะว่าเขาก็จะรอกัน
ให้เราชายอ้วนที่ร่วมประกวดเนี่ยมาพร้อมๆกันค่ะ ตอนนี้ก็บ่ายโมงนะคะก็ยังไม่รู้ นี่คือสนามแข่งขันนะซึ่งอยู่ไกลมาก ไกลขนาดนี้เดินเมื่อไหร่จะถึงนะ จากเมื่อกี้มาที่สนามที่เขาต้องใช้การแข่งขันคือหลายกิโลอยู่ ขับรถไม่รู้สึกว่าใกล้แล้วกลุ่มพี่ๆเขาจะเดินมาถึงมาลายตอนนี้บ่ายสามแล้วเนี่ยเขาตัดผมเด็กนะคะเป็นทรงต่างๆนะคะเขาเป็นแฟชั่นนะคะ It's so cool Oh, pretty bushy. So pretty. Fashion. Fashion นะคะ ในที่สุดนะคะแฟตบอยของเราก็เดินมาถึงสนามแข่งขันแล้วค่ะทุกคน Hi. Hi. คนเป็นร้อยๆเลยนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็เข้ามาที่กลางพิธีแล้วนะหนุ่มๆสาวๆคนแก่เด็กเต็มไปหมดเลยตอนนี้นะคะข้างหลังนะคะชายอ้วนรูปงามตั้งแถวแล้วนะคะ เราก็จะต้องเพอร์ฟอร์มตอนนี้นะคะ ด้วยการโชว์และศักยภาพเพราะว่าชัยชนะไม่ได้อยู่ที่ความอ้วนอย่างเดียวนะคะต้องอยู่ที่การเต้นรำการเดิน วัดรอบอกรอบพุงรอบขาเราไปดูเขากันนะคะ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ เหนื่อยนะคะเหนื่อยนะตอนนี้นะคะรอบด้านเราจะมาวนรอบต้นไม้ที่อยู่ข้างหลังมินนะคะคือต้นนี้นั่นเองนะเขาก็จะวนรอบไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็จะมีการเต้นแล้วก็แบบสต๊อมเท้าอย่างนี้นะคะ ได้ยินเสียงแล้วเสียงแบบโอ้โหจะมารวมกันอยู่ตรงนี้แหละดูค่ะเขาก็ดูเหนื่อยมากสัมพิโกลุกวีทไทยอ่ะนี่ขนาดไม่ใช่คนที่ต้องไม่ออกกำลัง6 เดือนยังเหนื่อยเลยอันนี้ร้อนมากนะคะแล้วก็วนไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่เหมือนกันค่ะ How long does this ceremony go for? It keeps on until midnight. They sing and dance and yes. And who's the judge? The judge are later the elders and the chief are there. And what are that cow for? They're going to kill the cow and look at the intestine so that they can see the pattern and it signifies the future. So they can forecast looking at the pattern of the intestine. Yeah. How many would you kill? They will, okay, until they find the right wishes, the right omen on the intestine, they keep killing. They Keep could killing kill, until they find a good one. Yeah. ฝั่งนี้ก็จะเป็นหนุ่มๆนะคะหนุ่มหมดเลยนะคะฝั่งนี้เป็นสาว So the girls they dress up today to find a husband. So we're not looking for anyone today because we already got each other. Exactly. How do you like today? It's incredible. Oh, Yeah. well, like These guys really put a lot of effort in. They really I suffer. know. Yeah. You can see how they suffer so much. Yeah. Oh, what a discipline.
What an effort ไม่เห็นเลยนะคะว่าเขาแบบใส่ความตั้งใจแบบโอ้โหลงไปสุดๆเลยมันเป็นงานครอบครัวที่ทุกคนต้องแบบร่วมมือร่วมใจกันมาด้วยกันผู้ชายก็ต้องแบบสู้มากคือเนี่ยเขานั่งกันนะคะคือแบบหายใจไม่ทันเลยอะแบบเนี้ยสุดมากเราอะไม่ไหวแล้วเรากลับไปนอนกันเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเราจะนอนแคมป์ใน National Park นะคะแล้วก็พรุ่งนี้เราจะขับรถลึกเข้าไปหาเผ่ามูซี่หรือเผ่าซูรีที่ซึ่งความงามก็แตกต่างอีกเช่นกันใครเป็นชายอ้วนนะคะมาที่นี่หล่อมากๆค่ะคนทยอยมาไม่จบเลยนะ beautiful bushy bushy